ตกใจเวลาเราเล่นอินสตาแกรมอ่ะ คนมันจะมากดไลค์มาฟอลโล่อ่ะก็เล่นมาตั้งแต่ม.4 อ่ะ10 กว่าปีคนฟอล 13,000 อ่ะเมื่อก่อนนั้นรับไม่ได้เลยทำไมต้องมาทักอย่างนี้วะแบบโอ้หน้าเหมือนกันเลยเก่งเหมือนพี่ไหมเนี่ยร้องเพลงเพราะเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยนักเรียนแบบไหนที่คุณไม่ชอบดีกว่ามีแค่ไม่กี่ข้อเองข้อที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องบทต้องจำให้ได้อันนี้สำคัญไม่ว่าคุณจะเป็นนักแสดงเก่านักแสดงใหม่ที่สุดกับรายการจันไลจันโลงสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันไลจันโลงเป็นรายการที่จะพาแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจันโลงใจในทุกวันจันทร์ครับซึ่งก็จะบอกว่าวันนี้เราได้เจอกับแขกรับเชิญที่เดี๋ยวช่วยลดซาวด์ผมนิดนึงนะซาวด์มันดังเกินเสียงแล้วผมว่าซึ่งวันนี้ครับแขกรับเชิญของเรานะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนอกบ้านว่ะมึงเป็นคนแรกที่เป็นนอกบ้านเข้าได้แล้วเรือตึ้งอะไรอ่ะคือรายการคุณเนี่ยผมดูแล้วมันขาดซาวมันขาดซาวคือผมว่ามันต้องมีดนตรีถ้าคุณเปิดรายการอ่ะจันโลงจันไรจันโลงเวลาช่องคุณคือปี้และมิดใช่ไหมใช่มันต้องมีเพลงแบบทำปี้และมิดปี้และมิดเข้าเสียงนี้ซึ่งตอนนี้เราขาดคนที่เป็นต้นเสียงร้องนี้อยู่5,000 กูมี3,000นะ300ช่วยกันก่อนวันนี้โอเควันนี้นะต้องบอกก่อนนะครับว่าเราอยู่กับแขกรับเชิญนอกบ้านคนแรกว่ะบอลชอนครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับหมาชื่ออะไรคือเทียนไขหมาชื่อเทียนไขหมาชื่อเทียนไขทำไมถึงเรียกว่าเทียนไขคือก่อนที่จะเลี้ยงหมาเนี่ยมีชื่ออยู่แล้วคือตั้งใจไว้ว่าจะให้ชื่อเทียนไขกับไฟเย็นซึ่งตอนนี้ที่บ้านมีหมา2ตัวมีตัวเดียวเพราะตังค์ไม่พอมันแพงงบตอนนี้เทียนไขมาก่อนเท่าไหร่ละ 4-5 หมื่นประมาณนั้นนะโอ้โหแพงมากก็แรงอยู่นะก็ซื้อซามอยแล้วก็ได้บางแก้วคนทักบางแก้วเป็นซามอยแต่ขนาดเท่าบางแก้วตอนนี้เพราะขนมันฟูเท่านั้นแม่งพันปอบปะวะกำลังคิดเนี่ยมันไปซื้อที่ไหนอะซื้อฟาร์มเหรอแล้วตัวแม่งออกเป็นบางแก้วเลยแค่ย้อมสีอะแค่นั้นเลยอะให้คุณบูลลี่หมาไม่ใช่หมาบ้านผมแม่งตัวเท่านี้จริงบางแก้วอะแบบนี้เลยไม่ถ่ายแล้วแต่นิสัยน้องเขาดีน่ารักใช่ไหมน้องเงื่อนไขเทียนไขครับเทียนไขงั้นมาที่ถามเขาเรื่องเลยนี่ถามทำไมเรื่องนี้เขาเลยอยากรู้ไงว่าทำไมถึงเลี้ยงหมารายการจันไรจันโลงมันเกี่ยวกับรายการนี้เชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจันโลงใจในทุกวันจันทร์เพราะมันออนแอร์ทุกวันจันทร์ตอนที่ป๊อปปี้สร้างช่องใหม่ๆเนี่ยทุกคนไปย้อนดูวิดีโอได้นะผมเคยจะทำรายการกับเขานะถ้าแรกสุดใช่ถ้าแรกสุดเลยคือผมไปเจอป๊อปปี้ผมเป็น acting coach ตอนนั้นน่ะแล้วผมไปเจอคุณที่YYY แล้วผมว่าโอ้โหคนนี้แม่งของจริงว่ะคนนี้ของดีอยากร่วมงานด้วยก็แบบเขาก็เดินมาเลยถือ MacBook มาตัวหนึ่งตอนนั้นอ่ะบอกแล้วก็นี่บอลเดี๋ยวมาทำรายการกันก็ถามชื่ออะไรรายการชื่อรายการแพมก็ถามว่าแล้วเกี่ยวกับอะไรวะผมไม่รู้พูดไปเรื่อยก่อนแพมไงพูดไปเรื่อยตามชื่อรายการเลยพูดไปเรื่อยไม่มีหัวข้อพูดไปก่อนวันนี้มันมาเป็นจันไรจันโลงแต่ผมเชื่อว่าวันนี้คุณอาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้ผมกลับมาทำรายการสัมภาษณ์อีกนะแต่เขาบอกว่าไม่มีตังค์นะเอาอยู่แล้วตัวนะบอกก่อนทุกวันนี้ก็ไม่มีแต่ถ้ามึงเอาฟรีวันนี้มาฟรีเหรอฟรีอยู่แล้วจริงปะเนี่ยก็สไตล์ผมโหแม่งงานไหนมีตังค์ผมไม่มาหรอกมันมีพันธะไงอะไรนะคือพอมีตังค์มันมีพันธะคือผมจะกลายเป็นคนจริงจังเดี๋ยวมาทำงานเพื่อเงินอย่างนี้มันพออันนี้ผมแบบไม่มีตังค์แล้วแบบผมชิลแล้วแสดงว่าต่อไปนี้คนติดต่องานบอลชอนฟรีได้เลยก็มีพันธะกูหน่อยก็มีพันธะหน่อยอยากผูกพันแล้วนะอยากผูกพันมาเล่าชีวิตให้ฟังหน่อยดิบอลชอนเอาชีวิตแบบคือกูเห็นมึงช่วงหลังๆเนี่ยมึงไปออกรายการแบบสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องพี่ชายเนาะวันนี้ไม่เอาเลยเรื่องพี่ชายเอาเรื่องของมึงล้วนๆเลยนะเรื่องของมึงเลยทำไมถึงเรื่องเลี้ยงเทียนไข่พอเหรอวะสมภาษณ์หมาดีกว่านี่รายการรักสัตว์โลกอะไรไม่รู้เนี่ยโอเคยอมนิยามของบอลชอนมาได้ไงวะคือเข้ามหาลัยแล้วเมื่อก่อนชื่อบอลแล้วมหาลัยเขาห้ามชื่อซ้ำเรียนการแสดงมสวเขาห้ามชื่อซ้ำทีนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นคือเขาให้เลือกเอาอะไรมีเขาก็เสนอมาให้เอาบอลเล่บอลถ้ายังมีคำว่าบอลอยู่แต่อยู่ตรงไหนไม่รู้บอลลูนมีหลายบอลน่ะสายจบที่บอลชอนเฮ้ยมันน่ารักดีแล้วตอนนั้นมันมีไก่บอลชอนหรือยังมันมีแล้วมันมีไก่ทอดแต่ว่าพึ่งดังไงตอนนั้นน่ะเขาเสนอมากูเคาะเลยชื่อนี้เอาทุกวันนี้แม่งงานจาก KFC McDonald's อะไรไม่ติดต่อกูเลยแล้วบอลชอนติดต่อไหมไม่ด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีถูกต้องเพราะชื่อนี้มันก็รันอยู่ในวงการอยู่ตอนนี้ถูกไหมก็มา
ก็มีคนรู้จักอะพอพูดบอลชอนปุ๊บแม่งเด้ง ก็ตอนนี้ผมมาแล้วอะตอนนี้นะโอ้โหตอนนี้ผมมาแล้วถ้าจะแสดงว่าข้ามฟ้านี่พลิกชีวิตคุณไหมอันนี้ถ้าพูดจริงจังนะแบบสาระเลยตกใจเราเนี่ยเวลาเราเล่นอินสตาแกรมอะคนมันจะมากดไลค์มาฟอลโล่อะก็เล่นมาตั้งแต่ม.4 อ่ะ10 กว่าปีคนฟอล 13,000 อ่ะไม่มีคนรู้จักเลยตอนนั้นยังโนเนมเลยเล่นข้ามฟ้านี่เกือบ2 เดือนคนฟอล 20,000 แล้วจาก 13,000 ขึ้นมา 20,000 แล้วเพิ่มมา 7,000 คือสำหรับคนอื่นอ่ะไม่เยอะหรอกแต่สำหรับเราอ่ะเยอะตกใจคือตกใจไงแบบเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยแล้วเขาไม่รู้จักเราแล้วเขาชอบเราไหมเราเล่นออกไปเขาชอบเราเพราะปกติเวลาเรื่องไหนที่เล่นอ่ะเรื่องนั้นอ่ะจะเอานี่พูดจริงนะจะไม่ค่อยมีคนดูเวลาเรื่องไหนที่เราเล่นมันเราไหมเครียดเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นด้วยเกี่ยวกับความนิยมมันเป็นของคนดูตอนนั้นทฤษฎีสมคบคิดอ่ะในชีวิตอ่ะคิดเลยนะทำงานมากี่โปรเจกต์อ่ะคุณคิดดูนะผมไม่เอ่ยชื่อบริษัทไหนเลยนะผมไปทำงานเป็นแบบมอเตอร์โชว์อ่ะไปแบบว่าไปเล่นแบบมันจะมีช่วงแบบขายของอ่ะแล้วมันจะมีโชว์แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะผมไปทำบริษัทนั้นอ่ะพอทำเสร็จอ่ะอีกไม่กี่เดือนอ่ะบริษัทนั้นปิด บริษัทรถอ่ะทั้งที่แม่งเงินหนาบริษัทรถใหญ่ด้วยปิดโอ้โหไปเล่นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตตอนอายุประมาณ20เขาเห็นแววบอกเฮ้ยมาเซ็นสัญญาด้วยกันหน่อยชอบตัวนี้ดีเลยพี่ขอเซ็นสัญญาจะได้เล่นยาวๆกันเซ็นเลยระยะเวลาสัญญา3 ปีโอ้โหจบ3 ปีกูเฟื่องฟูแน่คนรู้จัก7 วันเซ็น7 วันหลังจากเซ็นอ่ะดังแผนกนักแสดงของบริษัทนั้นอ่ะปิดตัวเป็นบริษัทเกี่ยวกับการถ่ายทำเหรอแต่แผนกศิลปินปิดแล้วเป็นแผนกที่มึงเพิ่งเซ็น7 วันคิดดูดีแล้วคิดดูนะพี่แล้วผมอ่ะเขาก็แบบชวนไปกินแบบอิซากายะอะไรเงี้ยผมว่าปาร์ตี้เซ็นสัญญาสงสัยแบบฉลองนี่เราเซ็นสัญญาปั๊บกอดคอพี่ขอโทษจริงแบบแผนกแม่งปิดแล้วอะไปเล่นซีรีส์อีกเรื่องนึงไปเล่นละครอีกเรื่องนึงถ่ายเสร็จแล้ว2 ปีตอนนี้ยังไม่ออนเลยนะเรื่องนั้นอะโอ้โห2 ปีนะยังไม่ออนไม่เท่าไหร่บริษัทที่ไปถ่ายอ่ะคือมันเป็นบริษัทย่อยของบริษัทใหญ่อีกทีนึงอ่ะไอ้บริษัทย่อยนั้นอ่ะปิดแล้วผมอาจจะบอกว่าแบบปกติอ่ะผมเป็นคนที่เล่นเรื่องไหนหรือทำอะไรที่แบบมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่หรืออะไรสักอย่างอ่ะมันจะต้องมีเหตุทำให้แบบว่ามันไม่ได้อ่ะมันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่มีคนรู้จักมันไม่มีแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคนต้องบอกมันไม่เกี่ยวกับเราหรอกแต่มันแค่แบบเหมือนเราไปอยู่ตรงไหนแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกี่ยวนี่ผมว่าเกี่ยวเป็นเพราะคุณนะผมก็เลยเลือกมารายการนี้ไงแต่มันไม่เกี่ยวเราเชื่อผมไม่เกี่ยวเราเพราะว่าข้ามฟ้าเราปังไปแล้วไงข้ามฟ้ามาแล้วตอนนี้แต่ต้องบอกว่าคนไทยจะรู้จักเราในนามของน้องพี่โดมน้องโดมคนนี้คนนี้น้องโดมคนนี้หน้าคล้ายๆโดมใช่โดมปะวะอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบเราอ่ะมีเพลงมีละครมีนู่นนี่นั่นนะแต่คนมันจำไม่ได้ไงแล้วไม่รู้มันเพราะว่าคาแรคเตอร์มันใกล้ก็ไม่ใกล้นะเว้ยผมว่าคือคาแรคเตอร์มันคนละคาแรคเตอร์แต่ว่าแบบภายนอกหน้าตาโอเคแต่พอเราไม่ได้ออกรายการสัมภาษณ์นี่เป็นรายการสัมภาษณ์แรกของผมนะที่นั่งสัมจริงๆเดียวอ่ะไม่เคยมีนี่ผมถามจริงๆนะอยากรู้ความรู้สึกคุณด้วยนะอันนี้แล้วผมไม่ได้ปั้นเพื่อให้คุณดราม่ากันนะแต่ถามว่าคุณรู้สึกยังไงที่คุณยังคงใช้คำว่าถูกเปรียบเทียบอยู่เสมอเหมือนเป็นเงาของพี่โดมอีกทีนึงเมื่อก่อนนั้นรับไม่ได้เลยเมื่อก่อนจะแบบใครมาทักจะไม่ชอบจะแบบทำไมต้องมาทักอย่างนี้วะแบบโอ้หน้าเหมือนกันเลยเก่งเหมือนพี่ไหมเนี่ยร้องเพลงเพราะเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยในใจจะคิดนะอันนี้เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนจะรู้สึกแบบในใจแบบมึงจะถามทำไมวะก็ไปดูดิกูทำอะไรบ้างอยากรู้จักกูก็ไปดูดิอะไรเงี้ยพออายุเราเยอะขึ้นพอแบบเรามีแบบความคิดที่มันเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบว่าก็เขาไม่รู้จักเราอ่ะเขาก็เลยถามมันเป็นวิธีการที่เขาถามเพื่อที่จะรู้จักเราแค่นั้นเองถ้าเขาไม่รู้จักเราอ่ะมันไม่ใช่หน้าที่เขาต้องไปหามันเป็นหน้าที่เราดิเราต้องทำไงก็ได้ให้เขารู้จักเราให้คนเขาจำเราได้
แบบว่ามันพอมันโตขึ้นเรื่องพวกนี้มันจะกลายเป็นเรื่องตลก เป็นเรื่องเล็กๆเดี๋ยวมันก็จะต้องเจออีกเยอะเดี๋ยวก็มีอีกแล้วคุณก็จะโตขึ้นเรื่อยๆมีอีกเชื่อว่ามีอีกถ้าในสายวายผมว่าทุกคนรู้จักคุณบอลชอนว่าเป็น acting coach มาก่อนแล้วก็มาเป็นนักแสดงศาสตร์ที่คุณใช้ในการแสดงของข้ามฟ้าเนี่ยแตกต่างกับเรื่องอื่นๆที่คุณเล่นไหมเล่าก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็น acting coach เนี่ยคือเราอะเรียนละครเวทีเรียนการแสดงละครเวทีแบบมันสายตรงเลยก็คือเรียนการแสดงอย่างเดียวเลย4 ปีตอนอยู่มหาลัยมันก็จะเป็นศาสตร์ของละครเวทีมันก็จะมีความแบบมันจะต้องขยายนะมันจะต้องแบบมีความแบบเล่นแล้วโฟกัสมันจะต้องกว้างนะเล่นให้มันเห็นชัดนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นนักแสดงที่มันอยู่ในโทรทัศน์หรือว่าอยู่ในหรือให้มันต้องการทำเรียลมากขึ้นใช่มันก็จะต้องถูกปรับให้เล็กลงแต่ว่าความรู้สึกมันยังเหมือนเดิมมันยังต้องเท่าเดิมแต่การแสดงออกต้องเต็มใช่แต่มันไม่ได้เกิดจากการที่เราเรียนรู้ภายในแค่แบบเรื่องเดียวนะมันหลายเรื่องสะสมมาบางเรื่องอ่ะเราเล่นไปอ่ะคนอ่ะก็คอมเมนต์ว่าแบบตัวละครตัวเนี้ยน่ารำคาญมันอาจจะเยอะไปเหมือนคนดูแล้วมันรู้สึกอึดอัดอ่ะดูแล้วมันไม่สบายตาอะไรเงี้ยพอมันมาเล่นแบบในศาสตร์การแสดงจริงมันอาจจะต้องการความสบายตามากขึ้นให้คนดูแล้วรู้สึกว่าตัวละครมันน่ารักจังเลยให้เขาเข้าใจว่าทำไมตัวละครนี้ถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วพอมาเข้าในโหมดของข้ามฟ้าล่ะพอมันเข้าในโหมดของข้ามฟ้าจริงๆอ่ะตัวละครตัวเนี้ยมันมีเยอะมากนะที่เป็นแบบเป็นตัวอย่างเป็น reference อะไรเงี้ยเราก็ไปหามาก่อนว่าตัวละครตัวเนี้ยมันเป็นแบบตัวไหนไอความระเบียบไอความอยู่ในวังเราเอามาจากเรื่องนึงแต่ว่าตัวเนี้ยเราดูแล้วเรารู้สึกว่ามันซีเรียสไปนิดนึงถ้าเล็บที่มันเทียมเอาเล็บตัวนี้มาตัวเดียวซีเรียสมันจะไม่กลมกับเรื่องนี้ก็เลยไปดูอีกเรื่องนึงไอตัวนี้เป็นตัวการ์ตูนมันคือสมีในเรื่องปีเตอร์แพนที่เป็นผู้ช่วยกัปตันฮุกก็ไปดึงเอาสมีไอความเปิ่นโก๊ะอะไรของมันอะมาใส่มันก็จะได้ตัวละครแล้วพอเราเล่นคิวแรกๆเนี่ยเราก็จะต้องถามจูนก่อนได้ไหมพี่ประมาณนี้โอเคไหมแรกๆมันจะแบบนิดนึงมันจะแบบมันจะทำอะไรได้บ้างเนาะอะไรเงี้ยแต่พอพี่ออฟพี่เด่นเขาบอกโอเคประมาณนี้เราจับได้แหละโอเคพอได้ปุ๊บตัวละครตัวเนี้ยกล้าพูดได้เลยว่าเป็นตัวละครที่คลิกกับเรามากที่สุดชอบเลยเป็นทางเราเลยใช่ก็คือแบบเหมือนเล่นแล้วรู้สึกว่าโอเคตัวเนี้ยเล่นแล้วมันสมูทมากอ่ะตกใจเหมือนกันเพราะปกติถ้าเล่นตัวละครแบบเนี้ยมักจะไม่ค่อยมีตัวละครไหนที่เล่นมาเหมือนชาคีแล้วมันไปดึงความแบบเปิ่นเข้ามาไปดึงความเจ้าระเบียบแล้วมันจะมีคอนฟลิกต์ในตัวเองอ่ะแต่ว่ามันจะขัดแย้งกันเองไอ้สองสิ่งเนี้ยก็เป็นคนที่มีระเบียบชิบหายเลยตัวมึงเองก็ดันมีคนเปิ่นซะงั้นแล้วมันก็เลยแบบสนุกพอเล่นไปเล่นมามันสนุกตอนแรกเราตกใจเว้ยว่าแบบพี่อ๊อฟไม่ถูกใจอะไรกูเปล่าวะทำไมเขาไม่เข้ามาบีฟเขาไม่เข้ามาคุยเลยกูเลยวะเนี่ยก็จะบีฟแบบคนใช่เขาจะเป็นบีฟซีน้องนุ่นนิวแล้วก็ถ้าเป็นนักแสดงคนอื่นๆเขาก็จะบีฟไปเรื่อยแต่พอเป็นเราเดินผ่านหน้าแล้วแบบหันมาแบบเหมือนลืมอ่ะหันมาแล้วดีแล้ว คิดในใจได้ไหมวะไม่ชอบป่ะวะเขาแค่ไม่อยากพูดหรือเปล่าวะหรือไม่อยากคุยกับกูวะอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่พอจูนติดพอแบบโอเคประมาณนี้แหละแล้วก็พยายามแบบเหมือนแอดเพิ่มเข้าไปใส่เพิ่มก็ไม่บ้าเขาก็ไม่ว่านี่ว่าก็ได้นี่งั้นก็สนุกดีแล้วผู้ช่วยภูมิกับช่วยหนึ่งไอเดียนี่ไงเดียชอบเดินมาพี่บอลชอนรู้ไหมหนูอะตอนแบบไปบล็อกช็อตอะหนูชอบเล่นเป็นชาคีมากเลยถามทำไมอะทำอะไรก็ได้พี่นึกจะทำอะไรก็ทำตีลังกาก็ได้หมดเลยเป็นตัวละครที่อิสระมากเขาไม่ค่อยฟิกอะไรใช่ก็คือแบบบทมาประมาณนี้คือบทฟิกนะคือบทไม่ได้แบบว่าผมไม่ได้แบบว่าพูดแบบน้อยกว่าบทหรือว่าเยอะกว่าบทนะแต่หมายถึงว่าในเรื่องของแอคชั่นในการเดินหรือการแบบจะจับตัวจะแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเขาให้เล่นได้เลยยอมรับไหมเรามีเปิดดูนิ่งเฮียไหมดูเฟยไหมมีไหมตอนเล่นกลัวไม่จะทับทางกันมีไหมคือผมอะไปดูนิ่งเฮียใน YouTube เพราะว่าคุณอะเล่นคาแรคเตอร์เดียวกับผม
ใช่ คือมันจะคล้ายๆกันคล้ายสุดท้ายแล้วอะตัวชาคีกับตัวเฟยอะมันก็จะมีความต่างกันแบบเยอะอยู่นะแต่ว่าเวลาเราเล่นนะเราจะรู้อยู่แล้วว่าป๊อปปี้จะเล่นอีกทางหนึ่งผมจะเล่นอีกทางหนึ่งจะไม่ทับกันหรอกอะไรเงี้ยใช่แต่เนี่ยผมจะทำคอนเทนต์นี้ให้ได้จะทำไม่ได้อะเป็นคอนเทนต์คือแบบว่าเป็นผมชาคีแล้วก็เดินมาแบบเจอกับคุณแล้วก็มีนุ่นนิวตรงกลางให้แบบอุ๊ยแบบใครจะช่วยดีอะไรเงี้ยเอาอันนี้เดี๋ยว EP ท้ายไม่ใช่วันที่ออนเดี๋ยวคุณได้รู้เองว่าได้ถ่ายไปหรือยังโอเคจัดไปซึ่งมันต้องมี EP สุดท้ายเดี๋ยวยังไงก็ต้องเจออีกเดี๋ยวก็ต้องเจอกันเพราะว่าผมไปอยู่แล้วผมถามคุณหน่อยดีกว่าว่าในฐานะที่คุณเป็น acting coach ด้วยถูกปะคุณ acting coach นักเรียนแบบไหนที่คุณไม่ชอบดีกว่าจริงๆอ่ะมีแค่ไม่กี่ข้อเองถ้าแบบเอาที่แบบข้อที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องบทต้องจำให้ได้อันนี้สำคัญไม่ว่าคุณจะเป็นนักแสดงเก่านักแสดงใหม่ที่สุดสำคัญที่สุดต้องอ่านมาทำกันบ้านมาที่สุดไม่ว่าคุณจะเป็นนักแสดงรุ่นเก่ามากๆยิ่งรุ่นเก่าอ่ะเขาต้องยิ่งจำให้ได้สำหรับผมนะที่ผมไปเจอมานะผมไปเจอมาคนที่แบบอายุเยอะกี่คนนะเขาจำบทแม่นและเป๊ะแล้วเป๊ะมาตั้งแต่ก่อนออกกองด้วยเพราะมันปุ๊บเล่นได้เลยมันคือหน้าที่เขาเป็นนักแสดงต้องรู้หน้าที่อันนี้สำคัญบทต้องแม่นคนหนึ่งที่จะชื่นชมคือนูนิวเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสินูนิวอะซีนเหมือนจะเป็นซีนที่วิ่งไล่จับทอมแอนด์เจอรี่อะที่อยู่ตรงโต๊ะกินข้าวหรือโต๊ะที่อย่างนึงแล้วคุณยืนฝั่งนึงน้องนิววิ่งอยู่อีกฝั่งนึงก็วิ่งสับซ้ายสับขวาใช่ไหมซีนนั้นอะถ่ายตอนเช้าซึ่งไอตอนเช้าตอนนี้มันประมาณเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละเป็นซีนแรกเที่ยงหรือบ่ายแล้วไปออกกองที่พัทยาไปออกกองกัน3 วันวันแรกผ่านไปไอทอมแอนด์เจอรี่คือวันที่3ก็คือวันโหลดแล้วสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วไอวันที่2เนี่ยความหนักของมันคือนุนิวมีซีนกับพี่ซีจนถึงตี 5นี่คือเอ็นซีนป่ะใช่โหแม่จนถึงตี 5นะวันนี้เดี๋ยวต้องช่วยนุนิวน่าจะมาแบบน่าจะออกมาน้องน่าจะไม่ไหวแล้วบทอะไรก็แบบเหมือนน้องก็บ่นว่าแบบไม่ได้บ่นหรอกเหมือนน้องก็บอกว่าแบบน้องมึนๆนะน้องมึนๆน้องแบบเหมือนเมื่อคืนแบบนอนน้อยแบบได้พักน้อยอะไรเงี้ยก็โอเคงั้นเราต้องช่วยน้องละถ่ายกับนุนิวเทคแรกเป๊ะทุกคำผมว้าวเลยผมแบบโหไปเอาเวลาไหนไปจำวะโอ้โหคือแบบกูหมดห่วงคือเราอะรู้สึกว่าเวลาเราเป็นนักแสดงอะพาร์ทเนอร์สำคัญเราอยากช่วยพาร์ทเนอร์แล้วที่ยิ่งถ้าได้พาร์ทเนอร์ดีอะเราจะเล่นไม่ต้องห่วงอะไรเลยชาครีอะตัวละครที่มันดีได้เพราะว่าเราไม่ต้องห่วงอะไรเขาเราไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้จะไปทับเขาหรือว่าจะไปแบบไปเล่นแล้วมันเยอะเขาไปกันซีนเขาหรือเปล่าไม่นูนิวก็เล่นเป็นคานินบอลชอนก็เล่นเป็นชาคีแล้วเล่นด้วยกันแล้วเขามีความรับผิดชอบนี่คือตัวอย่างที่ดีไม่ว่าคุณจะเหนื่อยงานจะหนักงานจะเยอะนูนิวงานเยอะมากใช่แต่นูนิวไม่เคยบทพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวไปออกกองมา60 กว่าคิวนูนิวไม่เคยพลาดเลยนี่คือสิ่งสำคัญของการเป็นนักแสดงในฐานะ acting coach นะถ้าเป็น acting coach นักแสดงแบบไหนต้องเป็นแบบนี้ไอเรื่องเล่นได้ไม่ได้เนี่ยมันฝึกได้มันเรียนได้แต่อันเนี้ยมันเป็นความรับผิดชอบที่มันจะติดตัวมามันเป็นพื้นฐานเนาะถูกต้องซึ่งนูนิวผมเจอเขาครั้งแรกตอนนั้นมีทอมมี่นัทแม็กนัทนัทแล้วก็นูนิวซึ่งตอนนั้นนูนิวยังไม่ได้เล่นเรื่องอะไรทั้งนั้นไปอัดเพลงผมไปทำเพลงให้โคเวอร์นึกออกแล้วทอมมี่กับนัทก็โอเคก็ร้องไปคุณเคยเจออยู่แล้วนูนิวคนสุดท้ายผมไม่เคยเจอเขาแต่ว่าพี่เขาบอกว่าเนี่ยน้องคนนี้นูนิวนะโอ้โหน่ารักอ่ะเดี๋ยวให้น้องอัดนะอัดร้อง2 เทคจบเลยเสร็จผมพูดกับพี่อ๊อฟไปถามพี่อ๊อฟได้นะผมพูดกับพี่อ๊อฟว่าพี่อ๊อฟเด็กคนนี้ของจริงแล้วก็มาเป็นนิ่งเฮีย
แล้วก็ยาวจนมาถึงข้ามฟ้าแล้วได้เจอกันจากวันนั้นถึงวันนี้แม่งกี่ปีวะแล้วโตแบบโตจนจำไม่ได้อ่ะคือตอนนั้นคือน้องเป็นแค่แบบเหมือนเป็นแค่ธรรมดาเลยอ่ะอีกวันนึงคือเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วแต่ยังเป็นคนเดิมอ่ะใช่นี่ความโหดอันนี้อยากเล่าถ้าเป็นเรื่องจะลงใจนะเรื่องนี้แหละที่คุยกันนี่แหละมาจากคุณด้วยมาจากคนที่เก่งๆหลายๆคนตั้งแต่ทำงานในวงการมานะแล้วก็จะดึงเอาข้อดีแบบจำข้อดีของแต่ละคนมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยของการเป็นศิลปินนักแสดงนักร้องดาราอะไรก็แล้วแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกตัวใหญ่ปุ๊บให้เราชมคนอื่นให้เราชมคนอื่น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 แล้วเราจะกลับมาตัวเท่าเดิมแต่ถ้าเมื่อไหร่เราตัวเล็กให้เราชมตัวเองมึงเก่งแล้วมึงเก่งแล้วมึงเก่งแล้วถ้าเมื่อไหร่รู้สึกแบบเต็มไปด้วยอีโก้ไม่ครับผมมาได้เพราะคนนี้ผมมาได้เพราะคนนี้ผมเจอเรื่องนี้จากพี่ตั๊กบริบูรณ์ผมเคยเจอเขาแค่ครั้งเดียวหรอกไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ผมชอบดูสัมภาษณ์เขาไปดูได้เลยสัมภาษณ์เขาอะเขาไม่เคยชมตัวเองหรอกคนนี้เก่งคนนี้เก่งแล้วเขาเท่าเดิมเป็นคนเดิมอันนี้สำคัญผมว่าอันนี้มันเป็นมุมมองที่ดีมากๆนะหลายคนคือบางทีก็ใช้คำว่าโอเคโลกสังคมภายนอกมันจะเปลี่ยนเราเองแหละวันหนึ่งที่คุณต้องเจอสังคมนี้คุณก็ต้องเบรนไปกับสังคมนี้บางคนที่ต้องไม่เจอสังคมนี้ก็ต้องเปลี่ยนแบบนี้หรือบางคนที่วันหนึ่งเราเคยเป็นคนธรรมดาแล้วกันเนาะจนวันนี้คุณโด่งดังแล้วมันก็จะทำให้ใครๆก็ยกคุณยอคุณมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นใจแล้วมันก็ดีซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่บางทีมันอาจจะทำให้คนรอบข้างบางทีลำบากในการปฏิบัติที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมาะสมไหมหรือไม่เหมาะสมหรือคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำบางคนไม่รู้ตัวบางทีอ่ะเราอ่ะก็เคยเจอคนแบบนี้แต่พอเราเข้าใจปุ๊บเราก็จะไม่รู้สึกไม่ดีกับเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ตัวความดิ้นรนของชีวิตคุณนะจริงๆอ่ะผมเป็นคนภูเก็ตก็คือที่บ้านไม่ได้ลำบากแต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยฐานะปานกลางใช้ชีวิตได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีช่วงเหนื่อยอยู่ช่วงนึงก็คือช่วงมัธยมคือตอนนั้นพ่อเนี่ยเขาล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็คือเดินไม่ได้เลยแล้วพี่โดมไปเรียนกรุงเทพผมเนี่ยจะต้องอยู่กับพ่อแล้วก็อยู่กับแม่ก็คือช่วยกันดูแลพ่อเนี่ยตั้งแต่ตอนผมอายุประมาณ12 13อ่ะจนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อดีขึ้นก็ดีขึ้นจากตอนนั้นแต่ว่าก็คือยังต้องประคองแบบช่วยพาเดินอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นภารกิจหนึ่งของชีวิตยากเหมือนกันนะจากแบบปกติพ่อเราดีๆอ่ะนึกออกไหมอยู่ๆโหล้มป่วยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วยิ่งพี่โดมมาเป็นเดอะสตาร์อีกก็กลายเป็นว่าเราต้องรับภาระในการดูแลตรงนี้เลยภูเก็ตนี่คือผมดูแลครอบครัวเลยพี่โดมคือทำหน้าที่แค่ทำงานส่งเงินซึ่งเงินนั้นอ่ะก็ไม่ได้เอามาใช้แม่ก็เก็บเอาเหรอคือแม่เป็นคนประหยัดมากแม่ก็เก็บเราก็ไม่ได้ใช้เงินไม่ได้อะไรตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วก็ปกติชีวิตก็เหมือนก็ช่วยพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงแบบไอสิ่งที่ลำบากต่อหน้าที่การงานอาชีพการใช้ชีวิตคือเป็นน้องชายพี่โดมนี่แหละเหนื่อยยังไงเหนื่อยเพราะว่ามันต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลามันเหมือนแบบเหมือนทำงานในวงการแล้วมันถูกข้อคอรหาตลอดเวลาแบบไม่เก่งเท่าพี่มันนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วมันเหนื่อยอ่ะมันบั่นทอนอ่ะแต่ว่าผมกล้าพูดเลยนะตั้งแต่ผมทำงานมาผมไม่เคยของงานจากพี่โดมแม้แต่งานเดียวเลยนะทุกวันนี้ที่เราทำงานคือทุกวันนี้ที่มาถึงทุกวันเนี้ยความสามารถแล้วก็เพื่อนพ้องที่มาจากที่ผมไปแคสผมไปแคสผมทำงานคนเห็นผมไปทำงานคนเห็นต่อบอกต่อกันไปแล้วจนมาได้เล่นเรื่องข้ามฟ้าเนี่ยจากการเป็น acting coach ก็คือผมได้มาจากผมเป็นอยู่ในมหาลัยเดียวกับพี่ชีวินแล้วพี่ชีวินก็โอเคงั้นเอามาเล่นซีรีส์หน่อยก็มาเล่นแล้วก็ไปเวิร์กช็อปกับพี่ก้า
พี่กาก็บอกเนี่ยจบสายการแสดงมาสนใจมาเป็น acting coach ไหมบอกลองดูมาเลยผมก็อยากลองแล้วก็มาเรื่องแรกผมมาทำผมก็มาเจอคุณเลยใช่วายใช่วายผมก็มาเจอคุณเรื่องแรกก็โอเคแล้วก็ทำ acting coach ไปเรื่อยพอทำ acting coach ปุ๊บคนก็โอเคติดต่อเราไปเป็นงานแสดงบ้างอะไรเงี้ยเราก็เริ่มไปทำงานแสดง acting coach ก็น้อยลงเพราะว่าปัญหาสุขภาพด้วยคนทำงานเบื้องหลังเหนื่อยนะมันนอนน้อยนะปีมันนอนน้อยเตรียมตัวเยอะเพราะว่าเวลาออกกองอ่ะไม่ใช่ปีนี้นะแต่ปีก่อนหน้านี้เขาออกกองกัน6 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่มก็คือ16 ชั่วโมงออนโลซึ่งหมายความว่าเราต้องตื่นประมาณตี 4 ตี 5เพื่อมากองแล้วเพื่อมากอง6 โมงต้องถึงกองแล้วถึงกองปุ๊บคนที่ทำงานเป็นเบื้องหลังอ่ะเขาไม่ได้พักเลยนะนอนเที่ยงคืนอ่ะถูกป่ะพอเราเสร็จ4 ทุ่มอ่ะเรากลับถึงบ้านอาบน้ำนู่นนั่นนอนประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนตื่นตี 4 ครึ่งตี 5นอนแค่ 4-5 ชั่วโมงผมเยี่ยวเป็นเลือดเลยโห acting coach อ่ะผมเลยแบบโหผมไม่ไหวว่ะหนักเกินเว้ยผมไม่ไหวแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะเพราะว่ามันหนักมากพอมาอยู่ข้างหน้าปุ๊บอ่ะเราเลยเข้าใจคนข้างหลังไงมันผมเลยทำไงก็ได้ไม่ให้เป็นภาระเขาอ่ะยกเว้นไฟตกเมื่อกี้อันนี้มึงเป็นภาระแล้วเป็นภาระแล้วนะเนี่ยแต่กูตกใจกันหมดแล้วเนี่ยแต่ว่าแบบเวลาออกกองคือทำไงก็ได้ให้มันไม่เป็นภาระเขาให้เขาได้แบบทำงานแบบสบายอ่ะแบบเหมือนเขารู้สึกว่ามีเราในกองแล้วเขาสบายอ่ะเริ่มมาทำเบื้องหน้าแบบเต็มตัวละใช่จ้างได้นะครับเอามึงฝากเลยดิเพราะกูเชื่อเลยหลังจากข้ามฟ้าก็จะมีคนเห็นมึงมากขึ้นฝากงานด้วยครับฝากมีงานอื่นนอกจากพี่ออฟฟี่ครับธนวัฒน์เชี่ยวรามรับทุกงานแสดงละครคุณธรรมละครสั้นละครยาวมาก5 เมตร10 เมตร2 กิโลรับหมดแต่ไม่เอาเงินนะครับเอาครับ ต้องกินต้องใช้รถบ้านหมาต้องผ่อนนะครับของต้องซื้อล่าสุดแฟนผ่าไส้ติ่งนะครับต้องใช้เงินจริงๆไอ้สัตว์นี่มันเล่าหรือบอกเล่าหรือบอกเรียกได้เรียกใช้ได้นะครับค่าคิวค่าตัวไม่แพงคุยกันได้สำหรับผมนะน้องเป็นน้องที่น่ารักเสมอเว้ยเจอทุกครั้งยังไงผมก็รู้สึกประทับใจมันบ่งบอกให้เห็นถึงคนที่เขาพยายามคนที่เขารู้สึกว่าณวันนี้คุณใช้ชีวิตเพื่ออยากจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆเว้ยแต่ต้องยอมรับตรงๆว่าโอกาสคุณแม่งอาจจะไม่เท่าคนอื่นโอกาสของคุณแม่งอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นแต่ผมเชื่อว่าผมยังพูดเหมือนเวลาที่คุณพูดกับผมได้ว่าคุณอยากไปถึงขั้นไหนคุณบอกคุณแบบผมอยากไปแบบเป็นซูเปอร์สตาร์ให้ได้ผมอยากเห็นอย่างนั้นซึ่งผมก็อยากเห็นจากน้องชายคนนี้ผมเหมือนกันคุณจะไปได้สูงแค่ไหนก็ตามแหละแต่ผมรู้ว่าความพยายามคุณเนี่ยแม่งไปแล้วเว้ยแม่งมาแล้วเว้ยไม่รู้จบตรงไหนไม่รู้จบตรงไหนแหละแต่ผมเต็มแล้วอ่ะมึงเต็มที่แล้วมึงก็ทำได้มากกว่านี้อีกฝากด้วยครับข้ามฟ้าข้ามฟ้าแต่ว่าถ้า EP นี้ออนก็น่าจะเป็นใกล้ๆจบหรือว่าอาจจะจบแล้วก็ถ้าสมมติว่ารักตัวละครชาคีหรือชอบชาคีชอบบอลชอนเล่นไหมก็คอมเมนต์ได้คลิปนี้นะครับมาคอมเมนต์ที่ IG เราก็ได้เยอะจะได้มียอดคนใน YouTube ก็ได้ใน YouTube ก็ได้ผมอยากอ่านผมตามอ่านทุกอันเลยใน Twitter ผมก็ตามอ่านดีมากเป็นเหมือนกูเลยจริงเราดีใจอ่ะเพราะว่าเราเป็นตัวเล็กๆอ่ะเวลาแบบมีคนชมแล้วเราแบบดีใจมาน้องเงื่อนไขเป็นไงบ้างเทียนไขหรือเปล่า